โอเคทีนี้วิธีการเล่นผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับการนะครับก็หลังจากเราร้องฮุกก่อนเข้าโซโล่นะครับก็จะร้องนี้ My me one B minor 7 My me one ทับ E E sus 4 E พอลงเข้าใจเนี่ยมันจะเป็น C sharp minor ก็เล่นอย่างนี้ก็คือจับ C sharp minor 7นะครับก็คือเหมือน C sharp minor แต่ยกนิ้วก้อยขึ้นแล้วเราดีดเราก็จะดีดมือขวาจะดีดนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับนิ้วโป้งสาย5นิ้วชี้สาย3นิ้วกลางสาย2ก็อย่างนี้แล้วก็ตบนี่ครับมันจะเป็นมุกจะเป็นลูกที่ต่อกันนะครับระหว่าง C sharp minor กับ F sharp minor คอร์ดแรก C sharp minor ก็จะเล่นอย่างที่บอกเมื่อสักครู่แล้วตบเล่น3นิ้วพอจะไป F sharp minor ก็ต้องสไลด์นิ้วก้อยนะครับจากสาย1ช่อง5ไปสาย1ช่อง7สาย1ช่อง7อย่างนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับเล่นสาย6ช่อง2คือ F sharp กับสาย1ช่อง5นะครับคือโน้ต A จะได้อย่างนี้ต่อไปจะเป็นไปคอร์ด D major 7นะครับจาก F sharp จะไป D major 7ก็ต้องเล่นอย่างนี้ครับก็คือสาย1ช่อง4กับสาย1ช่อง5แต่เราดีดตอนที่ดีช่อง4ทีเดียวแต่ว่าช่อง5เราใช้นิ้วกลางนะเรียกลูกเสลอนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็มาสาย2ช่อง7สาย2ช่อง5อย่างนี้นะครับสาย2ช่อง7กับสาย2ช่อง5ก็ต้องใช้นิ้วดีดด้วยจะเป็นลูกเสลอเฉพาะสาย1อย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปลง D major 7ก็จะเป็นจับ3สายล่างช่อง2ทาบไว้นะครับแล้วก็ D 4สายพร้อมกันแล้วก็ตบD major 7พอตบแล้วก็เปลี่ยนเป็น D minor คอร์ด D minor นะครับนะครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นมาเล่นคอร์ด C sharp minor อันนี้ไม่ต้องทำอะไรแค่เล่นคอร์ดเฉยมีตบด้วยทำไมอ๋อแต่คอร์ด F sharp มันจะมีอย่างนี้ F ตัวนี้จะเป็น F sharp นะครับไม่ minor นะครับ F sharp 7เนี่ยมันจะมีลูกก็คือจาก F sharp 7แล้วก็เกามือขวาลงไปก็คือ D note สาย1ช่อง2กับสาย1ช่อง6แล้วก็สาย1ช่อง9ก็จะเป็นใช้นิ้วโป้งนะครับกดสาย6ช่องที่7ก็จะเป็นโน้ต B กับใช้นิ้วชี้กดสาย3สายล่างแต่ว่าเราดีดเราจะดีดแค่สาย6สาย3สาย2ก็จะเป็นสายดีด3สายนะ6 3 2โดยเราจะเล่นเป็นเล่นลูกนี้นะครับที่ช่องที่7แล้ว
วก็ไปช่องที่9เหมือนกันแต่คอร์ดสุดท้ายคอร์ดสุดท้ายนะครับจะเป็นคอร์ด D major 7นะครับผมก็จะจับแค่สาย2กับสาย3นะครับสาย2นิ้วชี้กดที่ช่องที่10นะครับตอนนี้กับสาย3กดที่ช่องที่11แต่ละดีดหมดเลยดีด6สายเลยเสียงมันจะเต็มนะครับลองทั่วใหม่นะครับไม่มีหวังทำเธอเสียใจเอาใหม่ช้าครับ